หนุ่มน้อยใจกล้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในป่าลึกอันไกลโพ้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าน้อยอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่มีฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนแต่ถ้าว่าน้อยกลับเป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงและขยันขันแข็งแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านเพราะน้อยชอบช่วยเหลือพ่อกับแม่ทำงานบ้านทุกอย่างสม่ำเสมอวันนี้ก็เช่นเดียวกันน้อยใช้เวลาทั้งวันทำงานบ้านทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อยต่างจากเด็กคนอื่นๆที่พากันไปวิ่งเล่นในลานของหมู่บ้านน้อยหุงข้าวและทำกับข้าวไว้รอพ่อกับแม่ของเขากลับมาจากการหาของป่าเหมือนอย่างเช่นเคยพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้น้อยทำกับข้าวไว้รอพ่อกับแม่เต็มเลยฮะชิงเหรอลูกเก่งจังเลยมาให้แม่หอมหน่อยสิคนเก่งน้อยวิ่งเข้าไปหาผู้เป็นแม่พลางกระโดดเข้าสู่อ้อมกอดของเธอเพื่อให้ผู้เป็นแม่นั้นหอมแก้มของเขาเป็นรางวัลสำหรับการทำงานบ้านในวันนี้พ่อกับแม่กลับบ้านมาเหนื่อยๆรีบไปอาบน้ำมากินข้าวกันนะฮะจ้าผู้เป็นแม่ยิ้มตอบลูกชายไหนวันนี้ลูกชายของพ่อทำอะไรให้กินบ้างนะพ่อเอ่ยถามน้อยก่อนจะเดินไปยังโต๊ะไม้เก่าๆพังๆตัวหนึ่งที่ทั้ง3 คนใช้เป็นที่กินข้าวด้วยกันมีมันต้มน้ำพริกแล้วก็ไก่ป่าย่างฮะพ่อว้าวน่ากินจังเลยลูกผู้เป็นพ่อทำสีหน้าตื่นเต้นกับสิ่งที่ลูกชายของเขาเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งในชีวิตของเขาและภรรยาที่น้อยได้เกิดมาเป็นลูกของพวกเขาทั้งสองเพราะน้อยเป็นเด็กที่ฉลาดและขยันจนเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาพ่อแม่ทั้งหลายในหมู่บ้านเมื่อมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ทั่วไปความขยันขันแข็งบวกกับนิสัยดีและความน่ารักสดใสในวัยเด็กของน้อยทำให้เด็กๆบางคนในหมู่บ้านไม่ค่อยพอใจเมื่อตัวเองถูกพ่อแม่เอาไปเปรียบเทียบกับน้อยน่ากินก็ต้องกินเยอะๆนะฮะพ่อน้อยฉีกยิ้มกว้างด้วยความดีอกดีใจกับท่าทางของผู้เป็นพ่อรีบกินจ้ะคนเก่งเดี๋ยวแม่จะเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังดีไหมผู้เป็นแม่เอ่ยพลางมอบรางวัลพิเศษให้กับลูกชายเพราะการฟังนิทานก่อนนอนจากแม่คือสิ่งที่น้อยชอบและโปรดปรานมากที่สุดเย้ขอบคุณฮะแม่น้อยรักแม่ที่สุดเลยฮะเด็กชายรีบยัดมันต้มเข้าปากของตัวเองด้วยความดีใจค่อยๆกินเจ้าดื้อเดี๋ยวก็ติดคอหรอกผู้เป็นพ่อก็เอ่ยปรามลูกชายด้วยรอยยิ้มทั้ง3 คนกินข้าวกันอย่างมีความสุขเหมือนทุกๆวันถึงแม้จะไม่มีเงินทองมากมายแต่พวกเขาก็มั่นใจว่าพวกเขามีความสุขมากกว่าอีกหลายๆครอบครัวอย่างแน่นอนชีวิตของน้อยอยู่อย่างราบรื่นและสงบเรื่อยมาตามประสาชีวิตคนยากจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งก็มีชายแปลกหน้าเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านโดยที่ชายคนนั้นแอบอ้างว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถในการมองเห็นอนาคตหรือยกตนว่าตัวเองคือผู้วิเศษสวัสดีทุกคนข้าคือผู้วิเศษจากแดนสวรรค์ข้ามีตาที่สามารถล่วงรู้อนาคตได้บนโลกนี้จะมีผู้วิเศษที่ไหนกันเจ้ามั่วหรือเปล่าชาวบ้านเอ่ยถามคนแปลกหน้าที่ยืนแสดงตัวบนโขดหินใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางลานหมู่บ้านถ้าไม่เชื่อข้าอย่างนั้นใครก็ได้ในที่นี้เอ่ยคำถามกับข้ามาแล้วข้าจะตอบให้พวกเจ้าได้ฟังเองชายแปลกหน้าประกาศก้อง
พลางกวาดสายตามองชาวบ้านที่อยู่รอบๆของตัวเขาทันใดนั้นเองก็มีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วเอ่ยถามคำถามกับชายแปลกหน้าทันทีข้ากับสามีจะมีลูกด้วยกันได้หรือไม่ชาวบ้านหญิงคนนั้นเอ่ยถามชายแปลกหน้าไม่ได้แล้วก็ไม่มีเพราะชายผู้นี้โดนคำสาปจากสวรรค์ลงโทษไม่ให้มีลูกได้ตลอดชีวิตจริงหรือนี่ใช่เหรอไม่น่าเชื่อเลยไม่จริงเจ้ามันมั่วเป็นใครมาจากไหนไม่เห็นมีใครรู้ทำไมถึงกล้ามาพูดโกหกแบบนี้สามีของหญิงชาวบ้านผู้นั้นเอ่ยแย้งขึ้นด้วยความโมโหหลังจากที่เริ่มเห็นชาวบ้านจับกลุ่มซุบซิบนินทาเรื่องของตนมันก็จริงอย่างที่ท่านพูดข้าอยู่กับสามีคนนี้มาตั้งหลายปีข้าก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีทีท่าจะมีลูกด้วยกันสักทีนึงคนอื่นที่เข้าเรือนทีหลังข้าเขามีลูกเต้าวิ่งเล่นกันเต็มไปหมดแล้วหญิงชาวบ้านเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวังนี่เจ้าเชื่อคนบ้าคนนี้อย่างนั้นหรือข้าก็แค่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่านั้นเองนะทำไมเจ้าถึงไม่เชื่อข้าผู้เป็นสามีล่ะสามีของหญิงสาวชาวบ้านคนนั้นหันมาท้วงถามผู้หญิงผู้เป็นภรรยาใช่ข้าเชื่อข้าอยากมีลูกไว้เลี้ยงดูยามแก่เฒ่าไม่ใช่เลี้ยงดูกันเองตามชะตากรรมแค่สองตายายก่อนมาขอข้าเจ้าก็เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าจะมีลูกกับข้าสัก8-9 คนไว้เลี้ยงดูตอนแก่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ข้าก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยหญิงสาวชาวบ้านตะโกนใส่หน้าผู้เป็นสามีด้วยความหงุดหงิดเสียงของเธอดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านนับจากวันนี้ข้ากับเจ้าตัดขาดกันหญิงชาวบ้านประกาศกล่าวด้วยวาจาที่หนักแน่นเพราะแกคนเดียวไอ้คนจรบ้าสองสามีภรรยาเดินแยกกันออกไปจากกลุ่มวงสนทนาโดยฝ่าวงล้อมของชาวบ้านที่ต่างพากันรวมตัวเพื่อมุงดูคนแปลกหน้าที่มาเยือนท่านรู้ได้อย่างไรนั่นสิท่านผู้วิเศษบอกพวกข้าได้หรือไม่ชาวบ้านต่างพากันรุมล้อมถามชายแปลกหน้าอย่างสนอกสนใจข้ารู้ข้าเห็นเพราะข้ามีตาที่สามารถอย่างรู้อนาคตของทุกคนได้ท่านเก่งจริงๆเลยท่านผู้วิเศษแล้วตอนนี้ท่านเห็นอะไรอีกบ้างชาวบ้านเอ่ยถามคนแปลกหน้าขึ้นตอนนี้ข้าเห็นหมู่บ้านของพวกเจ้ากำลังตกอยู่ในวิกฤตใช่หรือไม่คนแปลกหน้าเอ่ยถามพวกชาวบ้านที่เริ่มจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดใช่แล้วท่านตอนนี้ป่ารอบๆหมู่บ้านที่เคยอุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์ป่าน้อยใหญ่ตอนนี้แทบจะหากินไม่ได้แล้วเวลาไปหาของป่าตอนนี้พวกเราก็ต้องเข้าไปในป่าลึกมากบางวันก็แทบไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยชาวบ้านต่างพากันเริ่มพูดถึงปัญหาที่ไม่เคยมีใครกล่าวถึงแม้ว่าทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีมานานมากอยู่แล้วก็ตามปัญหาที่หมู่บ้านของพวกเจ้ากำลังเจออยู่มันเป็นเพราะหมู่บ้านของพวกเจ้านั้นมีตัวกาลกินีอยู่ที่นี่ยังไงล่ะชายแปลกหน้าเอ่ยพลางสะแยะยิ้มเจ้าเล่ห์ใครกันท่านผู้วิเศษตอนนี้คนนั้นยังเด็กอยู่แต่ถ้าหากเด็กคนนี้เติบโตขึ้นหมู่บ้านนี้ก็จะพบกับความหายนะอันใหญ่หลวงชาวบ้านต่างพากันเริ่มมองหน้ากันไปมาด้วยความสงสัยบอกพวกข้าได้หรือไม่ท่านผู้วิเศษว่าเด็กที่ว่านั้นคือลูกหลานของใครกันภรรยาของท่านผู้นำหมู่บ้าน
ถามขึ้นบ้าง หลังจากที่นั่งดูเหตุการณ์มาสักพักใหญ่ เจ้าเด็กคนนั้น คนแปลกหน้าชี้นิ้วตรงไปยังหนุ่มน้อยที่ชื่อน้อย เขากำลังยืนอยู่ข้างผู้เป็นแม่ สายตาของชาวบ้านทุกคนมุ่งตรงไปยังเด็กคนนั้นทันที ไม่จริง ผู้เป็นพ่อ เมื่อคนในครอบครัวของเขาเริ่มตกอยู่ในอันตราย สัญชาตญาณของความเป็นพ่อจึงต้องออกโรงปกป้องลูกของตัวเอง ใช่ เราเลี้ยงลูกของเรามากับมือ ทำไมเราจะไม่รู้จักนิสัยของลูกเราว่าเป็นคนอย่างไร แม่ของน้อยด้วยเสียงแข็ง เธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก พวกเจ้าลองคิดดูให้ดีๆ ป่าที่แสนอุดมสมบูรณ์ของพวกเจ้า เริ่มห่างหายไปนานเท่าไหร่กันแล้ว ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เจ้าเด็กคนนี้เกิดมาหรอกนะ คนแปลกหน้าเป็นนัยยะให้เหล่าชาวบ้านทุกคนคิดตาม มันก็จริง ใช่ไหมพวกเรา ใช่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 ชาวบ้านทุกคนต่างพากันเห็นพร้อมตรงกัน ไม่จริง ลูกข้าไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร ใช่ ลูกของข้าก็อยู่แต่บ้าน ไม่เคยออกมาข้างนอกด้วยซ้ำแล้วเรื่องอะไรจะมากล่าวหาลูกของข้าว่าเป็นตัวกาลกิณีด้วย ผู้เป็นแม่พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ก็เพราะเด็กนั่นไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆไงล่ะ เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกมาเล่นกับเด็กคนอื่นๆทั่วไปในวัยเดียวกัน ทุกคนว่ามันผิดวิสัยของเด็กที่ควรจะเป็นไหมล่ะ ถ้าเด็กคนนี้ไม่ได้โดนคำสาป ชายแปลกหน้าอ้างเหตุผล และคำพูดของตนก็ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น และมันก็ได้ผล แล้วแบบนี้เราจะทำอย่างไรได้บ้างท่านผู้วิเศษ เสียงของผู้นำหมู่บ้านขึ้นมาจากด้านหลังของคนทั้ง3 พ่อเฒ่า นี่พ่อเฒ่าก็เชื่อคนจรบ้าบอคนนี้ด้วยหรือ ผู้เป็นพ่อถามด้วยความประหลาดใจ เจ้าลองคิดตามข้านะ อย่างที่ชายแปลกหน้าคนนี้พูด แต่ก่อนชีวิตของพวกเจ้าทั้งสองมีพออยู่พอกินกันมาโดยตลอด ไม่ต้องออกไปหาของป่าด้วยซ้ำ ตั้งแต่เด็กคนนี้อยู่ในท้องของเมียเอง ชีวิตของพวกเองก็แย่ลงทุกวันใช่หรือไม่ พ่อเฒ่า แม่ของน้อยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พวกเอง2 ผัวเมียอย่าหลอกตัวเองเลยว่ามีความสุข ทั้งที่จริงแล้วพวกเองยังทุกข์กับเรื่องที่ข้ากำลังจะพูดอยู่เลย ผู้นำหมู่บ้านยื่นมือมาตบที่ไหล่ของผู้เป็นพ่อเบาๆ แล้วมีวิธีไหนบ้างที่พอจะแก้ไขเรื่องนี้ได้ท่านผู้วิเศษ ฆ่าเด็กคนนี้ซะ แล้วคำสาปที่มีอยู่จะถูกทำลาย คนแปลกหน้าด้วยน้ำเสียงเข้ม สายตาของเขาเพ่งเล็งไปยังเด็กน้อยที่กำลังยืนกอดขาผู้เป็นพ่อและแม่พลางร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว อย่าให้ถึงกับฆ่าแกล้งกันเลยได้ไหมท่านผู้วิเศษ พอจะมีทางอื่นที่พวกข้าสามารถทำได้หรือไม่ ผู้นำหมู่บ้านแย้งขึ้น เพราะด้วยความเอ็นดูในตัวของน้อยที่มีอยู่ จะให้ฆ่าให้แกล้งเด็กทั้งคนแบบนี้พวกเขาคงทำไม่ได้ ถึงแม้ประโยชน์ส่วนรวมจะต้องมาก่อน แต่ถ้าจะให้ต้องสังเวยด้วยชีวิต พวกเขาคิดว่ามันอาจไม่ถูกต้องและไม่สมควร ถ้าไม่อย่างนั้นต้องนำเด็กคนนี้ไปปล่อยปลาให้ไกลที่สุด เท่าที่จะไกลได้ยิ่งไกลมากเท่าไรคำสาปก็จะยิ่งได้ผลมากเท่านั้น คนแปลกหน้าเสนอทางเลือกใหม่ให้กับชาวบ้าน พ่อฮะ แม่ฮะ ผมกลัว
เด็กชายกอดขาของผู้เป็นแม่ไว้แน่นในตาของเขาสั่นไหวหยาดน้ำใสๆเริ่มล้นบริเวณรอบๆดวงตาคู่เล็กร่างของเด็กชายสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวพ่อเฒ่าแต่ข้าไม่ พวกเอง2 คนเลือกเอาจะให้ไอ้น้อยมันตายที่นี่หรือจะให้มันไปสู้ชีวิตของมันเองถ้ามันรอดก็ถือว่าเป็นบุญของมัน ไม่จริงใช่ไหมพ่อผู้เป็นพ่อและแม่ต่างพากันกอดคอกันร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นความจริงที่พวกเขาหนีไม่พ้นก็คือชีวิตของพวกเขาทั้งคู่เริ่มสับสนและยากจนตั้งแต่เด็กคนนี้มาเกิดไม่ทันที่จะลืมตาดูโลกเลยด้วยซ้ำปัญหามากมายก็เข้ามาหาพวกเขาทั้งสองสมบัติที่เคยมีก็เริ่มล่อยหลอลงทุกวันจนหมดไปพ่อฮะแม่ฮะนี่เรากำลังจะไปไหนกันเหรอฮะเด็กชายถามผู้เป็นพ่อและแม่ที่ได้แต่เดินก้มหน้าก้มตาจูงมือของเขาเข้าไปในป่าใหญ่ตรงนี้ก็คงพอแล้วนะแม่ข้าสงสารลูกจังเลยพี่ผู้เป็นแม่ทำท่าสะอื้นอย่าร้องไห้อีกเลยถ้าลูกมีบุญก็คงรอดปลอดภัยแต่ถ้าไม่ก็คิดแค่ว่าเขาคงหมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะแม่หลังจากนี้ชีวิตของพวกเราอาจจะดีขึ้นมาเหมือนเดิมก็ได้ผู้เป็นพ่อให้เหตุผลแต่ลูกน่ะแม่จะเอาอีกสักกี่คนก็ได้พ่อทำให้ได้ทั้งนั้นผู้เป็นพ่อพลางยิ้มปลอบใจภรรยาบ้านะพี่แม่ของน้อยหัวเราะออกมาทั้งน้ำตาน้อยลูกเป็นคนเก่งลูกต้องอยู่ที่นี่ให้ได้นะลูกผู้เป็นแม่เอื้อมมือลูบหัวลูกชายเบาๆพ่อกับแม่จะไปไหนเหรอฮะเด็กชายถามด้วยความไร้เดียงสาเราต้องแยกจากกันแล้วนะพ่อแม่ก็คงอยู่กับน้อยไม่ได้แล้วต่อไปนี้ลูกต้องดูแลตัวเองดีๆนะ2 สามีภรรยาเตรียมตัวจะลุกขึ้นเพื่อกลับไปยังบ้านของตนพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าทิ้งน้อยไปไหนได้ไหมเสียงเด็กชายอ้อนวอนผู้เป็นพ่อแม่แต่ทว่ากลับไม่ได้รับเสียงตอบรับใดๆกลับมาอีกเลยนอกจากคำว่าขอโทษพ่อขอโทษนะลูกแต่พ่อต้องทำแม่ก็ต้องขอโทษลูกด้วยนะแม่ไม่มีทางเลือกจริงๆลูกเสียงของผู้เป็นแม่สะอื้นแทบขาดใจก่อนจะใช้มือปาดน้ำตาและหันหลังให้กับเด็กชายตัวน้อยถ้าบุญวาสนาของพวกเรามีหวังว่าชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีกนะน้อยผู้เป็นพ่อลูบหัวลูกชายตัวน้อยอย่างเบามือก่อนจะหันหลังกลับไปพ่อกับแม่ไม่รักน้อยแล้วเหรอฮะน้อยร้องไห้คร่ำครวญอย่างหนักหัวใจของเขาตอนนี้แตกสลายออกเป็นผุยผงไปหมดแล้วเมื่อพ่อและแม่คนที่เขารักสุดหัวใจกลับนำเขามาทิ้งไว้ในป่าตามลำพังเด็กชายร้องไห้จนเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจนตะวันตกดินเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่ออกมาหากินในตอนกลางคืนเริ่มส่งเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่านั่นใครเสียงของหญิงชราขึ้นหลังจากที่เธอใช้ตะเกียงไฟพอเธอส่องเข้าไปยังจุดที่เด็กชายนอนอยู่เด็กน้อยนี่นะมาทำอะไรในป่าคนเดียวมืดค่ำๆแบบนี้หญิงชราค่อยๆเดินเข้าไปหาเด็กชายแสงไฟจากตะเกียงของยายเฒ่าส่องเข้าไปที่หน้าของน้อยจนน้อยเริ่มรู้สึกตัวตื่นขึ้นแม่กับพ่อมารับน้อยแล้วเหรอฮะเด็กชายด้วยน้ำเสียงแหบแห้งดวงตาของเขาพยายามปรือมองข้างหน้าหาใช่เป็นพ่อกับแม่
แต่เป็นแม่เฒ่าคนหนึ่งไอ้หนูตื่นเร็วมืดค่ำแบบนี้เดี๋ยวเสือก็คาบเองไปกินหรอกยายเฒ่าใช้ไม้เท้าคู่ใจเขี่ยไปที่เด็กน้อยเพื่อรีบเรียกให้ตื่นทันทีที่เริ่มได้ยินเสียงคำรามของเสือใกล้ๆตามข้ามาทางนี้ไอ้หนูเอ้ยทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกเด็กชายน้อยจึงรีบลุกขึ้นเดินตามยายเฒ่าไปอย่างง่ายดายเพราะเขาคิดว่ายายเฒ่าคนนี้จะพาเขากลับไปหาพ่อกับแม่ยายเฒ่าเดินนำหน้าน้อยมาสักพักจนถึงกระท่อมหลังหนึ่งรอบๆบ้านล้อมด้วยต้นไม้ที่มีหนามอันแหลมคมที่ทำหน้าที่เป็นรั้วป้องกันสัตว์ป่ายายเฒ่าเปิดประตูหนามออกก่อนจะพาน้อยเดินเข้าไปข้างในแล้วจัดการปิดประตูอย่างแน่นหนาเอ็งหิวใช่ไหมไอ้หนูเอ้ยยายเฒ่าเอ่ยถามเด็กชายทันทีที่ได้ยินเสียงท้องของเขาร้องฮะยายอ่ะกินมันเผานี่สิจะได้ไม่หิวยายเฒ่ายื่นมันเผาที่วางอยู่บนโต๊ะภายในบ้านให้กับน้อยขอบคุณฮะเด็กชายรับมันเผาจากยายเฒ่ามากินอย่างอร่อยพ่อแม่ของเองไปไหนใช่ล่ะหลงทางกับพ่อแม่หรือยายเฒ่าเอ่ยถามพ่อกับแม่เอาผมมาทิ้งฮะยายน้อยพูดพลางร้องไห้ในขณะที่ปากของเขายังคงเคี้ยวมันเผาที่ถืออยู่ในมือไม่หยุดตายละเป็นพ่อแม่ภาษาอะไรกันทำไมทิ้งลูกในไส้ได้ลงคอแม่เฒ่าเอ่ยตำหนิผู้เป็นพ่อแม่ของน้อยยายอย่าว่าพ่อกับแม่เลยฮะผมเป็นตัวกาลกิณีทำให้พ่อแม่ลำบากพ่อแม่ก็เลยต้องเอาผมมาทิ้งน้อยพูดพลางสะอื้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบน้ำตานั่นไม่เป็นไรเองมาอยู่กับยายตอนนี้ยายก็อยู่คนเดียวมีหลานก็เหมือนไม่มีเองมาเป็นหลานยายอีกคนก็ได้นะว่าแต่เองชื่ออะไรน้อยฮะผมชื่อน้อยยายจะให้ผมอยู่ด้วยจริงๆเหรอฮะน้อยยิ้มออกมาอย่างดีอกดีใจขอบคุณสวรรค์ที่ยังคงมีเมตตากับเขาทำให้เขาได้มาเจอกับยายเฒ่าคนนี้ไม่อย่างนั้นเด็กชายน้อยอาจจะหลงเหลืออยู่แค่ชื่อเพราะถูกเสือคาบไปกินซะแล้วข้าก็ให้เองอยู่จริงๆสิวะไอ้นี่ขอบคุณฮะขอบคุณฮะยายเฒ่าขบขันกับท่าทีของน้อยหลังจากที่พวกเขากินมันเผาเสร็จเรียบร้อยยายเฒ่าจึงไปหาที่หลับที่นอนให้กับน้อยเองนอนตรงนี้น่ะไอ้น้อยที่ไอ้หลานชายหลานเวรของยายเองแต่มันคงไม่กลับมาแล้วละขอบคุณฮะยายทั้งสองแยกย้ายกันพักผ่อนเด็กชายน้อยที่ผ่านเรื่องเลวร้ายมาทั้งวันตอนนี้ก็ได้พักหลับไหลอย่างสบายใจถึงแม้จะไม่ใช่บ้านเดิมของเขาแต่ยายเฒ่าคนนี้ก็ดูแลเขาอย่างดีไม่ต่างจากที่น้อยได้รับจากพ่อและแม่เลยเด็กชายน้อยได้เข้ามาอยู่กับยายเฒ่ายายเฒ่าจึงได้สอนให้น้อยได้รู้จักอ่านและเขียนหนังสืออย่างที่เด็กคนหนึ่งจะเริ่มเขียนและเรียนรู้ได้ยายเฒ่าได้ให้ทั้งความรักความอบอุ่นแก่น้อยจนเด็กชายน้อยรู้สึกเหมือนว่าได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งวันหนึ่งชายแปลกหน้าที่เคยเข้าไปในหมู่บ้านที่น้อยเคยอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาก็ได้มาปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของยายเฒ่านี่ยายเฒ่าส่งตัวเด็กคนนั้นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลี้ยงไว้ก็เปลืองมันเผาเปล่าๆชายแปลกหน้าโผล่ใส่ยายที่กำลังสอนหนังสือให้กับเด็กชายน้อยอยู่ไม่เอ็งมาประตูไหน
เองก็ใส่หัวกลับไปประตูนั้นเลยหญิงชราคว้าไม้เหวี่ยงใส่ชายแปลกหน้าก่อนจะดึงตัวของเด็กน้อยมากอดไว้เมื่อเห็นว่าเด็กชายน้อยนั้นตัวสั่นเทาด้วยความบาดกลัวนี่กล้าลงมือลงไม้กับข้าเหรอสักวันหนึ่งไอ้น้อยมันจะถูกเสือจับไปกินแล้วอย่ามาร้องไห้เสียใจทีหลังแล้วกันชายแปลกหน้าตะโกนก้องใส่ยายเฒ่าด้วยความโมโหก่อนจะเดินกระแทกเท้าออกไปจากบ้านไปมาทางไหนรีบไปทางนั้นเลยยายเฒ่าตะโกนไล่หลังชายแปลกหน้าไปด้วยความโมโหเช่นกันแต่ทว่าก็มองไม่เห็นชายแปลกหน้าคนนั้นเสียแล้วไอ้น้อยเอ็งไม่ต้องกลัวนะยายอยู่นี่ใครก็ทำอะไรเองไม่ได้ขอบคุณฮะยายเด็กชายน้อยเอ่ยขอบคุณยายเฒ่าพลางสวมกอดยายเฒ่าไว้ด้วยความอุ่นใจคืนนี้น้อยจะออกไปหาของป่ามาให้ยายเองนะฮะยายไม่ต้องเหนื่อยเอ็งจะไหวแน่เหรอไอ้น้อยยายเฒ่าเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงจากที่ยายสอนผมมาผมว่าผมทำได้ฮะยายเด็กชายน้อยยิ้มอย่างภาคภูมิใจจนยายเฒ่าอดที่จะยิ้มตามไม่ได้เพราะความกตัญญูของน้อยพลบค่ำน้อยก็เตรียมตัวเพื่อออกเดินทางหาของป่าแต่ถ้าว่ายังไม่ทันที่เขาจะเดินออกจากป่ามาได้ไกลสักเท่าไหร่น้อยก็ต้องผงะเมื่อเจอเข้ากับฝูงเสือจำนวนหนึ่งน้อยตกใจมากถอยหลังไปเหยียบกิ่งไม้จนเสือหันมาพบตัวเขาแล้วกำลังจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเด็กชายหรือคำสาปแช่งของชายแปลกหน้าจะเป็นจริงนะน้อยคิดกระวนกระวายอยู่ในหัวใจในขณะที่เขาพยายามจะวิ่งหนีเสือแต่ทว่าไอ้น้อยยายเฒ่าตะโกนเรียกชื่อของเด็กน้อยก่อนจะรีบเข้าไปหาแล้วใช้ไม้เท้าคู่ใจต่อสู้กับเสือจนยายเฒ่านั้นได้รับบาดเจ็บเมื่อน้อยเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยยายเฒ่าน้อยใช้ท่อนไม้ที่พันด้วยผ้าแล้วใช้น้ำมันยางจากต้นไม้ที่ไว้สำหรับจุดตะเกียงของยายเฒ่าออกมาลาดกับผ้าที่พันอยู่บนไม้ก่อนจะยื่นไปจุดตะเกียงของยายเฒ่าที่ถือมาจนเกิดไฟยายมาหลบหลังผมก่อนฮะผมจะปกป้องยายเองเด็กชายน้อยพูดพลางใช้คบเพลิงไฟเวียงไปมาในมืออีกข้างก็ถือมีดรอทว่าเสือหลุดพลาดพลั้งเข้ามาก็พร้อมที่จะใช้แทงเสือเข้าไปได้ทันทีเมื่อฝูงเสือเห็นไฟจึงต่างพากันแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางยายเป็นไงบ้างฮะเด็กชายเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงสภาพของเขาก็ดูสะบักสะบอมเป็นอย่างมากยายเป็นอะไรมากหรือเปล่าชายแปลกหน้าที่เห็นเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้นจนจบก็รีบวิ่งเข้ามาหาทั้งสองทันทีน้อยรีบช่วยพายายกลับบ้านก่อนคนแปลกหน้าว่าพลางมาพยุงร่างของยายเฒ่าลุกขึ้นส่วนน้อยก็ทำตามอย่างว่าง่ายเพราะเขาห่วงความปลอดภัยของยายมากกว่าที่เขาจะคอยกลัวชายแปลกหน้าคนนี้อีกเมื่อถึงบ้านทั้งสองก็พยุงยายเฒ่าลงบนเก้าอี้ไม้อย่างเบามือขอบใจนะน้อยที่ช่วยยายของข้าเองเป็นคนดีอย่างที่คนอื่นพูดจริงๆยายเหรอน้อยอุทานด้วยความแปลกใจใช่แล้วนี่แหละน้อยไอ้เจ้าหลานเวรที่ยายเคยพูดถึงไงล่ะยายเฒ่าเอ่ยหลังจากที่รู้สึกตัวดีจากอาการที่ได้รับบาดเจ็บหลานยายเป็นผู้วิเศษนี่ฮะเด็กชายน้อยเอ่ยขึ้นข้าขอโทษนะน้อยที่ทำให้ครอบครัวของเองต้องพังข้าไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างรู้อะไรนั่นหรอกคนแปลกหน้าคนนั้นตอบข้าก็แค่อิจฉาเองที่เองมีแต่คนรักคนเอ็นดูเ
เวลาที่ข้าแอบเข้าไปในหมู่บ้านข้าก็จะชอบได้ยินเสียงพวกผู้ใหญ่เขาเปรียบเทียบเองกับลูกๆของพวกเขาว่าเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้จนข้ารู้สึกว่าทำไมข้าถึงไม่ได้รับความรักแบบเองบ้างคนแปลกหน้าเอ่ยปากสารภาพกับเด็กน้อยด้วยความรู้สึกผิดน้อยยายขอได้ไหมอย่าโกรธหลานยายเลยนะมันทำไปก็เพราะความบ้าบอของมันชั่ววูบเท่านั้นให้อภัยมันได้ไหมน้อยเอ้ยยายเท่าเอ่ยปากขอร้องเด็กชายน้อยแววตาของยายบ่งบอกถึงความเป็นห่วงและรักหลานชายคนนี้มากผมไม่โกรธพี่ก็ได้ฮะแต่ว่าผมขออะไรพี่ได้ไหมได้สิเอ็งจะเอาอะไรจากข้าก็ว่ามาเลยข้าจะหามาให้เองหมดเลยต่อไปนี้พี่ต้องกลับตัวเป็นคนดีแล้วก็เป็นหลานดีของยายถ้าผมกลับไปบ้านแล้วพี่ต้องอยู่ดูแลยายแทนผมนะฮะเด็กชายยื่นข้อเสนอได้สิข้ารับปากแล้วก็ทำให้ได้ด้วยนะไอ้หลานเวนยายเฒ่าคลี่ยิ้มออกมาอย่างดีใจนับจากที่ผู้เป็นพ่อและแม่ของชายแปลกหน้าตายจากไปชายแปลกหน้าคนนี้ก็ไม่เคยสนใจยายเฒ่าเลยเพราะความสูญเสียจึงทำให้เขาเที่ยวเตะเล่นซนไปตามป่าและหมู่บ้านอื่นๆหลังจากนั้นชายแปลกหน้าก็ตบปากรับคำเด็กชายแปลกหน้าก็พาเด็กชายนั้นไปส่งที่บ้านเมื่อถึงบ้านพ่อแม่เขาก็รีบโผล่เข้ามากอดน้อยทันทีหลังจากที่พวกเขานำน้อยไปทิ้งในป่าพวกเขาก็ไม่มีความสุขและทุกข์ใจตลอดเวลารวมถึงทุกๆคนในหมู่บ้านด้วยเช่นกันคนแปลกหน้าจึงไปสารภาพผิดกับทุกคนในหมู่บ้านทุกคนจึงต่างพากันให้อภัยเพราะเด็กชายน้อยเป็นคนขอร้องพวกเขาถึงแม้ว่าเด็กชายน้อยนั้นจะเป็นผู้ถูกกระทำแต่เขาก็ยังมีจิตใจที่เมตตาไม่โกรธเคืองชายแปลกหน้าเพราะน้อยเข้าใจถึงสถานการณ์ที่ย่ำแย่และบีบคั้นสภาพจิตใจของชายแปลกหน้าที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปหลังจากนั้นเด็กชายน้อยก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านจนเติบโตเป็นหนุ่มน้อยที่เก่งและมากฝีมือเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาและผู้คนในหมู่บ้านรวมทั้งสาวๆในหมู่บ้านที่ต่างพากันหมายปองเขาส่วนยายเฒ่ากับหลานก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าที่อยู่รอบๆทุกคนในหมู่บ้านจึงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสงบสุขอีกครั้ง